Halo,ตัวนี้ตาใน channel ปานินะเวกพี่น้องโมกีตัวลายตักเป็น US เตปลายเตรัสเซียเตกียงอวาจินลายตักหุยนะรัสเซียยูเครนกาลกิเลมนังนักปีตกาไว้หอมดีงองกิปัสสันลายตักหุยดิเซมบาคานิลีนิงานิสุงเต็งเป็นรัสเซียเตอีปูเตนปีตัวเป็นอินเดียว่าไปดีงโอเฮอินเดียมูรีต่อคิมูรีงโอเฮรัสเซียเตและอินเดียเตอินาตัวกิมูนาสงะบางองเซมดิงะกิลาเมนฮิมจีเลรัสเซียเตอินเป็นอินเดียเตงกาลากิบอลปีดิงนะเดฮีอินเดียโอเชียนฮิสงนะฮิอาร์ติกโอเชียนจีของเตงะรัสเซียเตนมาวิงกาลวันแรงเตไอซงเนวีเตไอซงมันแต่ตัวอิงกาลกับเตไอซงกาลตกิไซทัดเทนะอ่างนางนักปินได้ฮีรัสเซียกิปอลปีเป็นตัวลายตักเลียนะอดียกอเกนตักเป็นไชน่าฮีนะไชน่าเตโตรัสเซียเตนะตัวอาร์ติกโอเชียนเตตุงคงะกาลกิสินนาบอลฮีไอซงรัสเซียเตเปอุมาฮีอาเซียงำลำตัวซาปีฮองตุงโซโลลำขัดปนินเกลงเซนเตเป็นรัสเซียต่อกินายนามุนะกาลกิสินนาวันในข้อมูลนะรัสเซียเตเป็นสดไชน่าซีของตัวซาปีฮองตุงโซโลไว้จังอาเซียกำลำรัสเซียเตนมาวีโดมิเนียนส์อ่างเทนางนะอินเดียเป็นเดจิตักินเดนะตัวปูเตนองจินนาสงะกาลอากิปอลขบดิ่งตกิไซลิมตักินกิคุมดิ่งฮีจีนักเกนฮีรัสเซียเตเลอินเดียเตเป็นนิดังเปกานัสตกากิปอลเตหินะปากีสถานเตโตนิดังอาบวยจิลุนเป็นไลนะอินเดียเตเป็นรัสเซียเตอินหุอินปากีสถานเตเป็น USA เตนหุยตัวหุนไลอินเดียเตนฮิสมาเรียนส์ของมอตุยซุงเตมโบเตของไหนโลตุนซองอินเดียเนวีเบลเกนทำตากนายกินไอเพียลซองตัวหุนไลนั่นในโลวินะ US เตนมาวิสมาเรียนเตปากีสถานเตของนั่นปวกหูดิงานักปียเกนเตอินเดียเตจีนังเทโลอมตักเตรัสเซียเตนะอมาวิสมาเรียนเตของปวกนะUSA บางจริงยาอินเดียเตละมารัสเซียเตนเป็นนาดินปีจิวเตฮีเบงลาเดสของตัวอินเดียบวยนะอมจางนะเลยตุงบุบินโมอสักคนลายนซองรัสเซียเตนอมาวิวีตูโตอยู่นะอินเดียเตนะนะหูเซลฮีรัสเซียเตนกาลตัวลายตักนักปีตักตัวกลายตักินะอินเดียเตนรัสเซียเตขักตันเฮตเลวินะรัสเซียเตสุมบอลนะนักปีฮีอเมย์ตุยเตนนัสเซตักินะอะไรจงอินเดียเตมาฮีรัสเซียเตเลอินเดียเตกิซบดานเป็นตัวเลตัวกิซอมฮิโลวินะกุมซอมทุมกุมซอมลีบังกิตองโลจิไหมเนี่ยทุมันตะกะกิซอมโตจัดเตวฮีนะอดียกะตัวนี้แหละซ้อมนี่แหละงาจังอินะทรามินอินเดียเตตุงะนัสตักะทาริปองลักตักเตอินเดียเตนะ US ต่อกาลอากิซบนะกาลวันแรงเตเลยดิงจีของอาเกลซาวตัมปีองแกนเซลเกคี US เตอิงกาลวันแรงอะไรอิจิเตเป็นสมในเตเลยฮิโลUS ตรงกาลละมากิปอลเต็งหิงกำเตตรงจวกในจวกเกนี่หิงกำเตอินเป็นไอ้กาลวันเตตัวนี้ดังจังไอ้องโดกิกเทอินเชองโดกิกเทเกนเชจามาเตลิมตะกางไงสุนอามาหลายคันทรีเต็งเลียนตรงเบกาจวกหินะอีเกนนบนาอินเดียและ US ส่งอากิปอลมาเห็นเปียละฮีไอส่งตัวนี้แหละซ้อมนี่แหละงาเต US อินเดียเตตรงเสียซ้อมงาบางองลักตักเตอินเดียเตนตัวกาลวันตกิสายอากิปอลนาเป็น US ต่อเขียมมาฮีรัสเซียและอินเดียเตซากีดมาฮิมจิเลงละอินเดียเป็นนิรังบังนอนโลตัวข้าศึกซ้อมลีเลงาอินเดียฮินอนโลตุนเป็นอามาสมบูรณ์อามันซองในตาตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยงาสงะ GDP percent ขังโตเป็นกำองสวกเว่หักษณะไหนจะตาสงปันต่อจังเทคโนโลยีลำอาซง global market ส่งเลียนจะลุดโจไหนโลหางาหอยขมขัดจังเป็นองลุดโจโลจีเต China Russia เตเดมโลมอญี่ปุ่นซงเดมโลไอหางาอามาหอยขมขัดจังองลุดนางกำฮีนะมิซาลของซงเบลบอลเทซ้ำงาวันแรงของซงบอลเทไนซงFifth generation จังเป็นอินเดียนฮักษาไอซงรัสเซียโต Fifth generation บอลคอมดิ้งขังกุกนางกาลวันแรงเตของบอลคอมดิ้งอาชีเต
รัสเซียเตและอินเดียเตยเทคโนโลยีที่หอมสอนดิ่งอาชีพของเตอินเดียเตนหักษาสาหินะปอลขัดจงรัสเซียโตอัตุกิมนาวเบลเคลเกฮีไอจงตัวนี้และซ้อมนี้และนี่คิดรัสเซียเตนยูเครนอัตุคิดปูตินเป็นอินเดียกำมาจินมาสักดิ่งหินะตัวลายตะกี้เกนเซลสมาบังเลยตรง geopolitics กิมอรันเป็นเข้ามาหมอUS เตนจงอามาวีกาลพอลอันนี้นบนามุนเต็งเลียนมาจงทุดำฮิตาเละทุเขาฮิตาเละวิดสานอยหลายตักเซนเดจงอินเลยตรง dominance มออหิโซนางอามาวีแค่ขาบอกิดอกเทนางมุนทุปีเต็งอนอกจิตหลายตักตอนรัสเซียจงอินละเดย์อินเดียเป็นมีกำเบลตัวซาบิยามันโซโลกองกำของทุโซเกย์ปากีสถานของทุโซเกย์เบงลาเดสของทุโซเกย์จีอมลอยตาลิบันเตนงอนตงซากิเลมโลแอฟริกาลำจิเลงลาอินเดียนะอามาfootprints มออาเคขับตักวักิดอกสักโซโลอินไอซงเลยตรงฮิบังออมลิงแรงลายตักกิปอลปีกิจานขัดเป็นอินเดียได้เวตัวหินตัวรัสเซียปูตินองจินนะสงกาลลามากิปอลเทนะรัสเซียได้มาดิ่งอินเดียโอเชียนตัวเต็มโบเตรัสเซียเต็มโบเตไปสักนายจงเชียร์เบย์จีน่ะกาลพอลเตสัตคอมดิ่งตรงรัสเซียเงินดิ่งฮีจินกี่แกนี่เซนได้โลเป็นเลยตัวกาลขัดองเปียงแหละกาลเลสาขัดอีตัวแหละนางอินเดียเตงกาลวันแรงพอละเก่งกาลวันแรงเตจงองตัวสักินละอาเซียเลียมอมแหละน่าจะโตเตมาเตอินเดียกาลกับจะโตเตกีบอลไทยดิ่งจีดานะกาลพอลเตเชียร์เบย์กี่ฮอบสอนสัตคอมไทยดิ่งรัสเซียเงินดิ่งฮีจีน่ะมาขอสินนากี่แกนี่ And it works for India too, because New Delhi sees Moscow as a steady partner, a partner who can quietly help balance China and keep other foreign navies in check. อินเดียเตลัมปันเป็นรัสเซียตรงปันอดีตัวสนากิกุบดิ่งเลียนเป็นนี่นะสู่47กาลวันแรงแต่ขังงานางกาลวันแรงแต่อินเดียเตนรัสเซียเตได้ลาฮีอีกอย่างสมาบังอินฮีรัสเซียเตอีสู่47กาลวันแรงแต่บ่ขังงานางกาลวันแรงตักเบลกิจามแต่โซโลตัวซาเปียหอยโลดิ่งฮีเชียมาแต่ไชน่าเร US เตะไปอุมาเดมโซดิ่งกิงไอซุนโลวินไอซงอินเดียนฮักษาสลายจางรัสเซียเตะหลักดิ่งตัวฮันจามดิ่งฮี So like I said, this pact will be a win-win, and Russia is pushing for it. So that's the update from the Russian side. Now let's tell you about อันนี้นะ S-500 จีนะ S จังจีนะเท่าตังกับขี้เตะมิสไซล์กับขี้เปรตรอยเตะมั้งรัสเซียตรงปานินาอินเดียนะอารมณ์ตังอินเดียฮีจินกิเกนี่ The S-500 would be an upgrade for the Indian forces. Think of it like a dome of protection. So New Delhi is looking to buy these systems. Having said that, no military deals are expected to be signed during Putin's visit. อินเดียเตอีกาลามามินิชวนเซมเตนเบลรัสเซียเตตกกิสบหนาวตัวเลตุยนะกิแคนเซลโลดิงฮีกิขอโลดิงฮีจีไล่สวกินี India's defense cooperation with Russia is a long-standing one, and the nation does not intend to stop anytime soon. ไอซองฮิตุกิมนาเบลอินเดียเตจงองปิลมาดิ่งว่ามาจงกิสัมเวเว US ตัวกิมุดาเลียนหินายซ้ำโลสมบูรณ์นาละมาตอมจิกขัดตัวรองจังจะมาเตอันนี้นาบังอาไปไทยนาเราจีนาเชียงฮีนะรัสเซียของต้องการละมากิปอลิงจะไซองทุเลียนเลเบล US หลังองสวกดิ่งให้มันนี่นะตัวควอลสินนาอินเดียและรัสเซียอินไซทูน่ะตักในโซโลดิ่งฮีจินกิลาเมนี่ไซทูน่ะจีเต็งกาลวันไงน่ะบังอินกิจวักเนี่ยสมบูรณ์น่ะละมาเซมคอมเนี่ยในไม่ตุยเตกินองเลยนี่ไงจีของมาเตตัวจียงเบลฮิดีงนังกิกับเลกฮงกิกับนังนาสีเลกยาสีนังกาลวันเตกิงกาลวันตัวรานะเชียร์เบย์ดงแบนฮักสดิ่งฮีจีนะกิลาเมนี่ตัวฮีน่ะตัวลายตักเป็นรัสเซียเตจงอินเลยตรงไม้ตั้งตรงมุนังเทนาหันจำไอจงรัสเซียอินเซนเตบานโลเซนเตจงอินเลยตรงไม้ตั้งตรงกาลพอลตกิไซมุนตั้มปีเทนาหันจำไอจง US บานโล US อินเป็นกาลตกิไซหิเลอามาเดียมโจดิงอมโล
ตัวจังสุมบอลนะกิปอลปีตัวกิสายอีแลเลยตุงอาเซนเดมโจดิงอมโลตัวอินเดียและรัสเซียเป็นกวยละมากิปอลจะดิ้งจีขันมาตัวลายตักลุงฮิมาอมยิวยาวฮีจีน่าแกนวมังรัสเซียและอินเดียเบลกาลมาซาอากิปอลเราเลียนหางาบริสอากิจีเตสงอากิปอลฮีสุมบอลนะละมาอากิปอลคอมเตฮีจีน่าแกนวมังอินเนตัวอากิจีเป็น North Atlantic China hi leitung in global North chimo leitung ikwai tai saklam gam khem pe uchia ki chiam te hi na leitung i saklam gam teng hi nei tu ya khian na pen en pen North a China hi to chang ina hi agam lima en leng avom khem pe pen nei tu sunga ki pol gam vi ve hi phial hi avoma ki chiam te na khem pe toy avomia ki chiam te na anoi khem pe pen leitung ya khang lam te hi pai na ai zong leitung khang lam te ki pol na chi bang min om lo hi avoma ki chiam te na i atung sha huam pin en le hang asan taklam panga asana om pen to pen Russia gam hi na Russia te pen ni tu sunga tu rong chang lut lo hi to hin leitung i khang lam chi ki pol na min om lo ha nga leitung khang lam teng chi thei phial ring ki pol na pen bris chia ki gen thei na ni tum gam lam te bangin again te bris zong to za pia chi kholowin global sau chi ma leitung khang lam sha teng ki pol na chi na to ra na leitung zong China Russia te na leitung ya khang lam teng India zong hi Africa zong Latin America chi khong ma te to khem pe pen global south ki khen NATO ki chi saklam khem pe pen US gal ki pol pi hi global south lama zong US Day Allies akipol pi gambel tampiom hi Asia sungbek ba gen le hang zong Philippines Korea Japan chi te akipan Australia donga US Day gal pol hi na leitunga US Day za wal kana gal ki pol pi azong omlo gal hi pol pi ane omlo no gal van khong bol keun misal khong bol keun nuclear khong bol keun democracy kiok un gal lam vai hom kol ke ya chi zen zen hanga ama azo kik ding khat apiang ding to control na hi zo in na set tagang kal lama ki ging khol pen leitunga US te bek mahina tang thu sunga hi za wal kana gal ki pol pi anei ngei empira khat pe pe om ngei lo ringa US pen top 1 maina om hi china gen nom hang mo in hi US te professor hi mi pil pi kharina Jerry Sachs akichipa amai tugen na khatto ni ngai khom leng oding ama tugen na hin ama hang ama bel amai background pen US gam mi US a professor khat sang te lai a hil pa khadai sama nga ama tugen atam zo bel US te e policy a fai hom dan o siam lo na lam khong jong again tamma mai a US kum piamu da na hiam toy keile bang hang hiam chi khading aman US pen gum vetlo ai zonga amai thugen pen data to again pol khat pen ong man ding ai manina ama thugen ngai ding hiang ama zong pil ma ama khadin kumpi khong president khong aswa zo lo te US te kumpi vai hom na a hoi lo lam khong ama te ong pai vet hiam bel ki gen thei ke na ai zong ama thugen na tom khat ngai khom pak ni mo it's fading in part because of the BRICS. Because the BRICS are saying we don't need to be under the thumb of a US empire. US te pen BRICS te hang na to lai tak kisema amai cheve apart ki pel khami che ma hang hiam chi le BRICS te na to yen gam lima yen sa mo leitung i sak lam pen ni to anoi sha pen leitung khang lam ki pol na ki chi lo hanga la te ni America ai song Africa ai zong India ai zong Russia donga China donga Asia gam khem pe pen sen te athua thu zo na sung atam zo mai changa ama BRICS achi lel phialo ai ve global south achi phialin khang lam tenga chin ina ma gen na to BRICS te hangina US pen ki khen khami che ma hangyam che BRICS te na US empire ai abotom mo anwai pen na aniam pen na mona om ding pen BRICS te ot lo hi che and they can look at the G7 and say, who are you? And that's what they're doing.
เฮียทุกเกนน่ะเป็นนัวมาคาซ้อมนี่ตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยงาฮิซูนิชาคอมปียทัวเกนน่ะฮินะตัวบริสเตย์นะนี่รังอา G7 เตะยังwho are you นกว่าในวัวเจียมันเตะหน่วยเสียบอลนะต่อเกนไทยตาฮิเจตัวเป็นบริสเตย์ตัวหลายตัก G7 เตะตัวเกนทัวฮิเจ G7 เตะเป็นUS แคนาดา Germany France นี่รังหลายฮิเล G8 ส่งบางฮิเลรัสเซียส่งปาญี่ปุ่นจีของปาฮินะเม็กซิโกของส่งตัวหินอามาเป็นนงทุกเกนปาสตีเวนกดกินเกนดานะอามาวี global share เลยต้องบุกหัวมาเฮานาเป็นเกี่ยมอามาเลียนะเบลเฮานะเป็นเลยต้องบุกตายหัดนะตัวกิเดมแต่มาเป็นอาเซกายมาฮีจากเกนไซนะตัวปันทรงตัวมังเกนินะฮิบริสเตน G7 แต่เป็นหน่วยยัดไทยตายจีโนอากวาแต่ในว่าจีดานินะเฮาปีไทยฮีตัวลายตะกะมาดินมุนฮีจี So this is the new phase of geopolitics. The world is not falling apart, but the US and Europe are having a tantrum. That's different. ที่เป็นตัวลายตักเลยตรงนี้new phase geopolitics ลำบางจะattack มาแต่กี่มอลจะattackขดงสวกดึงให้เจไอซง US แต่ในยุโรปลำแต่ลามินะหักสันนาเลียนปีตัวลายตักตัวลายตักเฮChina has increased the size of its economy 40 times since 1980. 40 times. It's now a bigger economy than the United States. เซนเตยนะอามาวีสุมบอนะฮวาลปีเป็นตัวขจักกว่าเลซ้อมเกียรเลตัวกิกาลเป็นอาซาซ้อมลีนะขังตัวเฮเจตัวขจักกว่าเลซ้อมเกียรเลตัวกิกาลเป็นChina ได้สุมบอลนะเป็นอาซาซ้อมลีพาเฮเจตัวลายตักเป็นอามาวิสุมบอลนะ US แต่สร้างนะต่างใจซอ It's a much bigger industrial power. It is technologically more advanced than the United States in most sectors, not all, but in most sectors right now. วันบอลเขียนนาเลียนะ US แต่สร้างนะน่าเสตักินเลียนซอยนะเทคโนโลยีล้ำมาฮิเลซง US สร้างนะหอยซองนะอมฮีเจไอซงเทคโนโลยีล้ำUS สร้างนะอันน่าเข้มเปว่าหอยซอฮิโลวินะบอลขดาหอยซองนะอมฮีจีน่าเกนี่ When you drive your vehicles 10 years from now, they will be Chinese electric vehicles. ตัวจะกุมซ้อมจางนะมอต่ออัทักนาเลยซ้อมและนาตวงดิ่งและทีนี้ว่ามอต่อนั้นสัตดิ่งและเส้นได้มอต่องี้ดิ่งเฮ And even if you happen to drive a Tesla, that's a Chinese vehicle, by the way, with Elon Musk at the top. But it's the gigafactory in Shanghai that gives it even a chance to compete. Tesla มอต่อนาตวงดิ่งเพียลซง Tesla มอต่อนาตวงดิ่งไอซงตัวเป็น Chinese vehicle เส้นแต่มาองงี้ดิ่งเฮเจ Elon Musk อตุงอองมีเบกดิ่งตะกินเป็นตัว vehicle มอ Tesla เป็นเชียงไฮ้ปนองกีบอลดิ่งเฮเจอินตัวเบลกีบอลดิ่งเฮลอบอลคิสาวเชียงไฮ้ปนินะElon Musk มอต่อ Tesla เป็นนักเปียกีบอลิน US กามา Tesla กีบอลสางเส้นกำเชียงไฮ้Elon Musk Tesla อามาลินตัมกีบอลซอยตัวหินตัวจะกุมซ้อมจางนะตัวดิ่งมอต่อเป็นเส้นเตมอต่อฮิดิ่งฮีจินตัว EV มอไม่ตุยทุนโกลัวไปมอต่อเตเป็นเส้นเทนเป็นบอลจิตาบอลินะเลยตัวจงอะตอมมันเทยาสวกเพียลินตัวเป็น US เตเลนิตุมกำเตอดีบก็มาไว้อะไรเต้นละตัวแต่เบกเลยนัวไม่จางอินตัวมอต่อดังเข้มเปอเป็นนินบงกิโกอีดึงกิสังไทยนอนเราเด้งเส้นเตอีอิเล็กทริกมอต่อแต่เบกองกิสังเทงตัวมีตัมปินเส้นเตอิเล็กทริกมอต่อแต่เบกองซังเด้งกัมปานีลุยเตงองกิแซมนอนเราเตะพาร์ทส์มอตัวมอต่อพาร์ทส์เป็นเส้นกัมเบกปนาเปียงเด้งไอจางตัวคนเตวันมันเป็นองคังมาถึงฮีตัวคนเตวันมันนักเปียงคังเตละเลยเราพมอดังอมนอนโลมอตดังอมนอนลอยเตจีจะดงดีบกว่าอมลายตะไว้ไหม The European imperial age is over. The British imperial age ended in 1945, and the U.S. imperial age is ending right now.
ยุโรปเตอีท่าทุนละเบยขินตาบริติสเตท่าทุนละตัวข้าศึกว่าซ้อมลีเลงอาเบย US เตท่าทุนซงตุนอาเบยตาเฮเจตัวมาเป็นโดนัลด์ทรัมป์เลมาสักโลเป็นตัวขดงสวกตัวดานามาเปียงดิงอุดโลตัวให้เจ้าไอซง US เตเป็นอามันเสียงเบลินายเกเจอาทานกำขัดหิไลลาวไวไล And that's why Donald Trump is home. Because he doesn't want to be one of several. That's all. The delusion is still in Washington, by the way. It's not over. It's still a powerful country. It's still a dangerous country. ภาวะกิจิมะทหารหนาทรงในหลายไอทรงตัวมาทหารหนาแบบ fading มีอะไรแซมเกี่ยมลำมาหน่อยนะอมลายตะขี้เจ And that's still power. But it's power that is fading. ตัวจ่าโดนัลด์ทรัมป์no sense แต่ being successful รอจริงมาอันเฮาเตตอมคัดกองคักตันโกลดิงฮีจางกิปานินะ And Trump said, okay, we're going to punish you, China, for being so successful, by the way. We're going to put 100% tariff on you. And the next hour, China said, okay, we're putting 120% tariff on you. เซนเตตุงะทาริฟจะขัดองละนงเจตัวอาจิเลเซนเตนอสอลว่ากูส่งโนตุงะทาริฟจะเลสอมนี่องละนงจะเซนเตนดองเก And then Trump said, okay, we're going to restrict any advanced chips going to you. And China said, okay, no rare earth magnets. โนตัวร้านะกูอิชะกองลักองเดมนะหุแหละUS ปนาเซนกำสุงองลุดชิปเอาไว้แต่เปิมาองเป็นอนเกนองจัส US เซนทุกลาละ And the US within a half an hour said, we surrender. ตัวไอ้แหละตัวจ่าเซนเตนดองแล้วล่ะตัวไอ้แหละกูส่งเซนกำปั้น US เตตุงะ Riyadh Magnet มีชาตตุเตองเป็นอนเกนองจิลาละอาสอเล่าไหนข้าเลยหลังส่งUS เตนตัวร้านกี่เดียมโตดิ้งอะไรก็องเลยลงไงจีเสวฮีอามาเกนน้ำอ๋อตัวร้านเด็กตักเปลี่ยนมาเบลเปียงไงเว้อินเกนเซลสมาบังอาเสียสมงาละดิ้งจันิละดิ้งจังาละดิ้งเซนเตคักจิบดิ้งใจหางามีชาตตุนทวงในล้วนมาเตอินเดียเตบังสางาเซนเตอันยมซอดินมุนะองเกสุกเป็นมีแคมเบิร์นอิมุทวงสวกดิ้งมั้ง By the way, I had no idea there was anything called a rare earth magnet before all of this happened. So I had to ask ChatGPT what it was exactly. It turns out it's absolutely essential for all manufacturing, for automotive, for military, and so on. And China makes them. The U.S. doesn't make them. ตัวมีชาติตุเป็นเซนเตน US องเบกนงอาจิเตตัวจะUS เตนอง surrender องอาจิจะคอมเดียนมีชาติตุบางยามจิเกนส่งกระเทยเกเจยังเชจีตีปีส่งกระรดแหละมีชาติตุจิเป็นวันบอลนาเข้มเปอกิจังเซตวันบุกเข้มเปออิเล็กทรอนิกวันเข้มเปอกาลวันเตอดิ้งจะทุปีมาใหม่ตัวเป็น US เตนนั้นในโลจิจัดให้ชนะฮิไปทุกแกนาตัวนี้แกนเฮียบางบริษัทกิจกรรมซ้อมเตเป็นเลยตรง population นี้จะซ้อมลีเลงกุกอลังเด็กตักภายนะกำซ้อมเตเลยตรงบุบสมรสแคมเปอีจะซ้อมลีเลขัด% G7 sorry บริษัทแลนโอเฮ And so turned out the U.S. learned a bit of a lesson there. Again, yet another reason why Donald Trump is staying home. So the U.S. is still militarily powerful, no doubt about it. In British te pen Russia, China, India, Brazil, South Africa อเดียกตัวแต่งของอินะตัวเรากำแนวปวดขัดปลาไหลอินโดนีเซียส่งรถอินโดนีเซียส่งตัวนี้แหละซ้อมนี่แหละงาปานี่นะโลที่ตัวนั้นฮิบริสกำซ้อมเตยนะนี่ดังอาทานมา G7 เตในตัวลำเต็งเป็นโซทองกิปัตตักเตสมบูรณ์นะละมองหาเซมเตบ่อยนะเลียนเปียงรัสเซียยูเครนกาลส่งบังหางเปียงยามชีแหละตัวข้าศึกว่าซ้อมลีและงานกาลเวงไอ้หางา
gal zo hi US le Russia pen ong kilem thailo takte Germany gam pen aphalang pana se sara hom lianu kulpi to kidalin tur khaza ko som get le kwa kim takte Russia le US ten kilem nang bol takte banghiam chi le hi Germany gam ipel khat pen gom kik ni na bang le kilem na bol ni gale san kinei non ke ni kidem ten tan non ke ni cha US ten na nge ni na to anget takte Russia te kumpi pa ko ba chobin US te to ki thuki mu banghiam chi le US te pe uman ko hi gal ki pol pi khem pe Russia gam na ya 1 inch mo let mat khat zong 1 inch khut ma cha zong ong pai non ke nung chia thukim na bol khit takte Russia te song thoki mina balen kul pi ki phel khiai na gal kilem na ong bol thei wa hi And to get the Soviet agreement, the United States said to President Gorbachev, we promise NATO won't move 1 inch eastward. Not 1 inch. And if you want all the documentary record of that, go to a website called National Security Archive. ai zonga US ten a sol lo Russia gam veng na ya gal ki pol pi tam pi ong lak tak chiang ina atop tom na Ukraine gam hi Russia te tong gam gi zong lian ong tun takte boy na ong piang hi na up keule to Germany te le Russia te tur khaza ko som yet khit tukim na bol na pen hi website man a website min ge ni na to sunga lurina en lian leuchin US ten let mat khat zong Russia to kinai na lama amade gal ki pol pi kong zong ke ding hi chi atukim na ki mu thei ring hi china ge ni igen sama bangama pen US te ingam ta zia hoi asalo pa hi manina tang thu to akitukim na bang lian hui le man lo hi china US te lama ong ge na hi gam lim khat na en pak le hang mo hi Russia hi na ange nai khem pe pen zurup gam teng hi ange nai wa bem vil aksi sunga made UK omina hi pen United Kingdom hi amai lama ani swak na lama nen phelang Netherlands le Belgium omina ange ya Germany omi to again Germany hi na balen pen alai jang lian pana ki homina to Germany gam lai jang lian panina US te Russia ten tukim na bolai na hi panina let mat khat zong Russia gam nai lama kowing gal phol te ki pol pi te kong be lap ke ding hi achi hi Germany ai zong hi Germany azoma Poland NATO sunga om khin ta Romania khong ai zong hi avom to ki chiam te na khem pe US te gal phola gal to ki pol pi teng so gina hi a blue zo de teng pen gal to ki pol ding bang che ding US to ki zom te hin hi pen tu ni le som ni le ni bol hi na to pen blue pan lai ai zong atak taka Sweden le Finland te zong tu ni le som ni le nga ni to sunga lot khin ta to ni gam lim pan bang gen nom hiam chi le Germany gam Russia lam lim lima let mat khat zong gal ki pol pyong zong ke nung bang le balen kul pi pen phel ni kidem non ke ni achi khit te anoya thal khi donga mo gam tampi US ten gal ki pol pi diang zon takte Russian pen a hi thei za to Ukraine ong do hi China to ni again hiang in Ukraine said we'll be a friend, and now they're dying because of that. Because they said, okay, NATO enlarged. The United States said, we have your back. And probably 2 million Ukrainians have been killed or gravely wounded in this completely unnecessary and reckless war. ตัวจังจีนี่นะตัวไต้หวันและฮิญี่ปุ่นเตไว้ตัวกิสายาบ่อยนาเป็นจีนี่ตัวไต้หวันเป็นเซนเตนน่วยและญี่ปุ่นเตนก็หูไทยดิ้งหูฮีจีตัวกิสายญี่ปุ่นปีมนู่นแกนี่นะตัวจังอาเซนละมามิลเลียนเตนะไต้หวันตัวนั้นนะญี่ปุ่นเตะเป้าหอยเก๋ญี่ปุ่นปีมนู่นอลุตังตันเขียดดิ้งฮีจีดานาเกียนนะตัวกิสายโดนัลด์ทรัมป์เป็นหมายตั้งกิตัวเลียนะ Fox Media เต้นตัวดดแหละโดนัลด์ทรัมป์บังจีดอนเฮียมจีแหละ Well,
A lot of our allies aren't our friends either, Laura. Our allies took advantage of us on trade more than China did. Sen te be khi ke chi US te ki por pi ngam khem pe te jong in US te pen sumbol na lam America ang dok lai sen te sang zon ong dok zo kum tam bi sung ong dok zo hi chi khan gen. And China took big advantage. I mean, we built, because We built their military. We built their military. We built their whole thing. The whole thing was, and by the way, if you remember, in my first term, I took in hundreds of billions of tariffs. I put tariffs on China very early. Then when we got hit with COVID, we fought that. We did a very good job, but that was COVID. It came from a certain place in China. Right. You remember? Another great gift from China. That was another little gift we got, but. Ta chang ina sen te I sen te pen COVID-19 amao ngam banang piang COVID ong puak te in sen te tunga tariff zahat ni dang in kalak pen sen te tunga kale song hi COVID ong piak ka thu ki na hi chin ge na Donald Trump I mai tang ki to na lia na Japan le sen te buai na Taiwan tung to na buai na ki ron na Donald Trump in tu le tua bang ma dong lo hi. Look, I get along great with President Xi. I get along great with China, but the only way you're going to get along well with China is you have to deal from a position of strength. We have tremendous strength because of. Ni dangin siya zakat kala hi sente kasu hi chi chang lian bek gena tua muna Japan mani Taiwan mani sen lama komi Japan lama komi chi zong kam kha zong gen loina tua lian to ma interview tua lian zo mo tua thulu lian zo tua chang lian ina ko hi amawi interview na te top dong angai nom ten bel fok YouTube channel na zong on la tu ni channel panai gen pen Russia le Putin Russia te Putin India ang zinding India te to let matu na bang chang ong nei thayam ki gen thai lo India Russia chi pen British sung om te hina leitung I khang lam teng cha ki cham te le leitung sak lam te I ki dem na hi china gen nom hangina Russia Ukraine gal ong piang na leตัวข้าศึกว่าซ้อมแกตคิดรัสเซียและ US เตทุกิมนะอิตาลีที่ดิ่งนะอังกำลิมตัวลักยังตัวนี้ตัวจังชินเอเลกวยยุงดำไม่แหละ